ทางบ้านคุณทวดเองอ่ะเป็นคนเริ่มทำทุกอย่างทุกกระบวนการขั้นตอนทำด้วยมือหมดเลยแบบความต้องการของลูกค้ามันเยอะขึ้นเราก็เลยต้องมีเครื่องจักรเข้ามาช่วยไม่ใช้มือคนละเพราะมันไม่ทันละพอเครื่องจักรจากตัวเล็กแล้วก็พัฒนาแรงม้าเยอะขึ้นก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นจนถึงปัจจุบันเป็นโรงงานอยากให้แม่ตุ้ยหมี่ตะคุอะค่ะเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นเพราะว่าเราอยากให้เป็นสินค้าที่ทุกคนสามารถทานได้ง่ายๆเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คนที่อยากทานอาหารพวกผลิตภัณฑ์เส้นสามารถทานได้ง่ายๆเส้นหมี่ของเราจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเส้นหมี่ของเราทำมาจากข้าวแท้ 100% ไม่ผสมแป้งเพราะฉะนั้นเส้นมันก็เลยเหนียวนุ่มกว่าที่อื่นตรงนี้คือจะเป็นตัวหลักเลยในว่าทำไมเส้นหมี่แม่ตุ้ยถึงต่างจากเส้นหมี่ของที่อื่นเมื่อพูดถึงเมนูเด็ดของเมืองโคราชชื่อต้นๆที่ทุกคนจะนึกถึงคงหนีไม่พ้นเมนูผัดหมี่โคราชครับเพราะว่าถึงกับมาอยู่ในคำขวัญของจังหวัดและกลายมาเป็นเมนูคู่กับจังหวัดนครราชสีมาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าหมี่โคราชเขาทำกันยังไงกับที่นี่ครับแม่ตุ้ยหมี่ตะคุค่ะผมขอถามก่อนเลยครับว่าทำไมถึงเรียกเป็นหมี่ตะคุครับหมี่ตะคุเนี่ยดั้งเดิมเกิดมาจากชื่อตำบลเราทำผลิตอยู่ในตำบลตะคุแล้วมันมีชื่อเสียงออกไปว่าเป็นเส้นหมี่เนี่ยมาจากตำบลตะคุนะเขาก็เลยเรียกกันว่าหมี่ตะคุหมี่ตะคุนั่นแสดงว่าทั้งตำบลเนี่ยทำหมี่ตะคุกันหมดเลยไหมครับพี่หญิงถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยรุ่นคุณทวดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกันหลายครอบครัวก็เกือบมาทั้งตำบลเพราะตำบลมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เมื่อก่อนเป็นตำบลเล็กๆมันก็จะมีหลายครอบครัวทำมันก็ซึ่งมันก็เกือบครึ่งอ่ะที่เขาทำทานกันเลยอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้เขาเอาสูตรมาจากไหนครับเอาจริงๆเท่าที่รับทราบมาก็คือทางบ้านคุณทวดเองอ่ะเป็นคนเริ่มทำแล้วก็แบบก็จะมีฟีลว่าทำขั้นตอนแบบนี้ก็จะมีคนบ้านใกล้เรือนเคียงแบบว่าสนใจก็แบบมาคุยมาถามมาช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังๆมาก็เหมือนแบบอยากทานบ้างก็ไปทำทานกันเองเพราะเมื่อก่อนยังไม่ได้แบบมีการขายกันเกิดขึ้นก็เหมือนเอาสูตรไปก็ไปทำทานแต่ละครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ทำทานในครอบครัวก็จะเป็นการเริ่มทำขายแต่ก็ยังทำด้วยมือมีการทุกอย่างทุกกระบวนการขั้นตอนทำด้วยมือหมดเลยก็คือไปขายหาบขายที่ตลาดทำจากในครอบครัวเริ่มจากครอบครัวแล้วก็จะมาเป็นเหมือนเริ่มมีจ้างในหมู่บ้านเข้ามาช่วยป้าๆน้าๆเข้ามาช่วยคนในหมู่บ้านกันมาช่วยกันทำเพราะว่าความต้องการของลูกค้ามันเยอะขึ้นเราก็เลยต้องหาเกณฑ์คนมาช่วยก็คือให้ค่าจ้างเขาไปหลังจากนั้นก็จะมีการต่อยอดจากที่ขายทำในครอบครัวขายแบบหาบก็จะเป็นแบบอุตสาหกรรมขนาดเล็กมีเครื่องจักรเข้ามาช่วยไม่ใช้มือคนละเพราะมันไม่ทันละพอเครื่องจักรจากตัวเล็กแล้วก็พัฒนาแรงม้าเยอะขึ้นก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นจนถึงปัจจุบันเป็นโรงงานโอ้โหแล้วความแตกต่างของหมี่โคราชเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยอะไรยังไงครับหมี่โคราชเนี่ยแตกต่างกันเลยหลักๆคือเส้นหมี่โคราชเนี่ยจะเหนียวนุ่มทานง่ายไม่ต้องแช่น้ำค่ะแล้วก็เส้นเราจะมีไซส์เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมีไซส์ขนาดเดียวเลยอันนี้คือคำจำกัดความของเส้นผัดหมี่โคราชก่อนประมาณนี้ค่ะแสดงว่าอร่อยแน่นอนเหนียวนุ่มค่ะเส้นเหนียวนุ่มแน่นอนอยากไปเห็นขั้นตอนการทำแล้วครับพี่หญิงว่ามีขั้นตอนยังไงพี่หญิงพาผมไปดูได้ไหมครับยินดีค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมค่ะโอเคครับนำทางเลยครับกว่าจะมีหมี่โคราชให้เราได้กินกันเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างครับอันดับแรกเลยเราเอาข้าวเข้ามาก่อนโอเคข้าวสารนะคะข้าวเต็มเม็ดเอาเข้ามาล้างจนกว่าน้ำล้างข้าวจะใสเลยหลายน้ำเลยเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้1 คืนค่ะ1 คืนเลยเหรอใช่เราต้องแช่น้ำไว้1 คืนก่อนในไซโลใหญ่ๆครับไซโลตัวนี้ก็จะมีข้าวประมาณ3 ตันต่อวันเราใช้ข้าวประมาณ3 ตันก็แช่ข้าวไว้1 คืนเสร็จแล้วก็พอตื่นเช้ามาเราก็เริ่มกระบวนการโม่ข้าวโม่แป้งเอาข้าวสารเข้าเครื่องโม่ค่ะเข้าเครื่องโม่ลงไปทีนี้มันก็จะเป็นน้ำแป้งออกมาแล้วเราจะได้แป้งตัวนี้คือแป้งที่จะไปทำแผ่นหมี่ทีนี้พอแป้งได้เป็นแป้งเนื้อแป้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวแป้งเนี่ยค่ะขึ้นไปตรงถังพักด้านบน
แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยลงมาเข้าให้มันเข้าอยู่ไปสายพานผ้าเพื่อเข้าเครื่องนึ่งพอนึ่งให้สุกเสร็จแล้วเราก็จะผ่านลูกกลิ้งน้ำมันอันนี้เป็นขั้นตอนเดียวของการทำเส้นหมี่ของเราที่มีการโดนน้ำมันสัมผัสน้ำมันจะใช้น้ำมันน้อยมากคือถ้าน้ำมันเยอะเนี่ยเกาะแผ่นแป้งเยอะไปแล้วพอมันเข้าเครื่องอบตัวแผ่นแป้งอะค่ะมันจะคายน้ำคายน้ำมันออกมาแล้วมันจะทำให้มันเยิ้มพอน้ำมันเยิ้มเสร็จแล้วมันทำให้เกิดการหืดได้เร็วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการควบคุมน้ำมันด้วยการกลิ้งผ่านลูกกลิ้งแค่นั้นแล้วก็พอผ่านไปแล้วเราก็จะเข้าตู้อบแผ่นตู้อบแผ่นให้แผ่นมันมีความเซ็ตตัวให้มันหมาดขึ้นอีกนิดนึงเพื่อที่จะเวลาเราตัดเป็นแผ่นแล้วอะค่ะมันจะตัดง่ายแผ่นแป้งมันไม่ติดใบมีดอบอยู่นั่น15 นาทีแล้วก็จะวางซ้อนกันขึ้นไปให้เป็นแผ่นเขาเรียกว่า1 กองพอได้1 กองเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตัวกองเนี้ยไปพักไว้ในจุดพักแป้งรอเวลาอีก1 คืนโอ้โหทำไมต้องรอถึงอีก1 คืนนะครับด้วยความที่ข้าวอะค่ะเขาจะมีเซตการเซตตัวของเขาเราจะไม่สามารถเอาออกจากเครื่องปุ๊บแล้วไปหั่นได้เลยอันดับแรกก็คือวางทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็ให้พนักงานแกะทีละแผ่น1 รอบโอ้โหต้องแกะทีละแผ่นใช่เพราะว่าถ้าแกะทีละ3 แผ่น5 แผ่นมันก็เหมือนเดิมเวลาเราเอาไปหั่นมันก็จะติดเส้นมันจะติดกันเป็นก้อนมันจะไม่แบบเป็นเส้นใครเส้นมันทีนี้พอแกะเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้1 คืนตอนเช้าพนักงานที่เคยแกะอันเดิมนั่นแหละค่ะเขาก็จะมาแกะของเขาอีกรอบหนึ่งทีละแผ่นอีกรอบหนึ่งเหมือนการแกะ2 รอบใช่พอแกะเสร็จแล้วปุ๊บทีเนี้ยจะเตรียมเข้าเครื่องหั่นเส้นแล้วพอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่รถเข็นมาเอามาให้พนักงานที่ยืนจับก้อนนะคะในลงบล็อกจับเส้นมันขึ้นมาเป็นก้อนลงใส่บล็อกที่ของเครื่องอบเส้นเมื่อก่อนนี้ก็คือจะจับเป็นก้อนเหมือนกันค่ะก้อนแบบไซส์เดียวกันเลยแล้วก็เอาไปวางเรียงไว้บนแผงไม้ไผ่ที่เขาสานไว้เป็นความยาวยาวเลยทีนี้พอเต็มแผงเสร็จแล้วปุ๊บชาวบ้านเนี่ยค่ะก็จะแบกแผงนั้นออกไปตากแดดแต่ตอนนี้ง่ายไปหมดแล้วไม่ต้องรออะไรเลยค่ะก็คือจับใส่บล็อกตู้อบเสร็จแล้วปุ๊บก็ตัวเส้นเนี่ยค่ะจะไหลเข้าไปในตู้อบเลยประมาณ 3-4 ชั่วโมงคือตู้อบก็จะแบ่งเป็น2 เซกชันตู้แรกก็จะไล่ความชื้นตู้ที่2ก็จะอบให้แห้งทีนี้พอมันอบแห้งเสร็จแล้วมันก็จะไหลไปตรงท้ายเลยกรรมวิธีท้ายสุดก็คือการแพ็คกิ้งลงถุงเพื่อรอจำหน่ายพอแพ็คกิ้งเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่มาเตรียมรอจำหน่ายตรงที่เป็นสต็อกสินค้าของเราที่วางเรียงกันอยู่ตรงนี้นี่ที่วางเรียงกันแบบเยอะเลยแต่คือที่ผมเห็นตรงเนี้ยพี่ผมเห็นแบบมีน้ำซอสด้วยที่นี่โรงงานก็จะผลิตเป็น2 แบบยังไงครับผลิตเส้นหลักๆเลยผลิตเส้นเปล่าอีกอันนึงก็คือเป็นลายผลิตคือเส้นหมี่พร้อมน้ำปรุงว้าวมีน้ำผัดเรียบร้อยสะดวกต่อการทานสะดวกต่อการอันนี้ก็คือแค่ลูกค้าเอาไปฉีกน้ำซอสลงผัดเติมน้ำเปล่าแล้วก็เส้นลงผัดได้เลยแค่นั้นเลยอย่างนี้แอบใส่เนื้อสัตว์ใส่กุ้งอะไรลงไปได้หมดเลยค่ะแล้วอย่างนี้มีแบบสูตรไหนบ้างครับตอนนี้เรามีอยู่2 รสชาติก็คือรสชาติดั้งเดิมของที่โรงงานรสชาติดั้งเดิมก็จะมีความเป็นออริจินอลของผัดหมี่โคราชก็คือเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานทุกรสเลยแต่ว่าจะไม่ได้เผ็ดโดดไม่ได้เปรี้ยวโดดก็คือมีกลมกล่อมหมดเลยอีกรสนึงก็จะเป็นรสเผ็ดมากตรงนี้สำหรับคนที่แบบชอบทานรสจัดเลยเขาจะมีการเติมเครื่องปรุงบางส่วนลงไปอย่างเช่นพริกป่นเพื่อให้มีความเผ็ดมากขึ้นจะมี2 สูตรค่ะที่โรงงานจะมี2 สูตรดั้งเดิมกับเผ็ดมากเลือกทานได้เลือกกินได้ชอบแบบไหนก็คือเลือกได้เต็มที่ตามใจชอบเลยโอ้พี่หญิงเล่ามาให้ผมฟังขนาดนี้อยากจะลองชิมแล้วครับเดี๋ยวจะพาออกไปชิมค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบมือโปรของเราพี่เจี๊ยบพาไปทานค่ะ A few moments later พี่เจี๊ยบสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
ตอนนี้ผมท้องร้องแล้วว่าอยากฝากท้องกับพี่ หิวแล้วใช่ไหมคะ หิวแล้วครับ แล้วอย่างนี้เริ่มจากอะไรก่อนครับพี่ เอาน้ำซุปลงกระทะค่ะ พอ อันนี้ น้ำเดือดเราก็เอาหมูลง รอน้ำเดือดแล้ว ใช่ค่ะ เรียบร้อยนะครับ เอาหมูลง ค่ะเดี๋ยวทีนี้กับว่าหมูสุกเราก็ ครับ เอาน้ำซุปมาลง ใช้เวลานานไหมครับพี่ ประมาณ 5 นาทีค่ะ 5 minutes later. เส้นหมี่มาลงได้เลยค่ะ ขอถั่วงอกก่อนค่ะ ถั่วงอกก่อนใส่ลงไปเลยนะครับ ขอบคุณมากพี่ เสร็จแล้วผัดหมี่โคราชเขาบอกว่าถ้าไม่กินหมี่โคราชมาไม่ถึงโคราชใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ ใช่ค่ะ งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ ค่ะ ขอบคุณมากพี่อร่อยมากครับพี่เจี๊ยบโอ้โหพี่หญิง ค่ะ อิ่มมากอร่อยมาก เป็น เล ไง ย บ้าง พี่ คะ เมื่อกี้พี่ส่งไปให้ผมเนี่ยได้ไปชิมกับแม่ครัว ค่ะ คนหนึ่งของที่นี่เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบเป็นคนผัดให้ โอ้แล้วอย่างนี้ถ้าใครที่ได้ดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะไปซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ หลักๆก็เราก็ขายอยู่ในโคราชนะคะหลักๆ ตามตลาดสดมีหมดเลยย่าโม ครับ ตลาดย่าโมสุระแม่กิมเพงมีหมดแล้วก็ร้านของฝากร้านย่าโมก็มี ครับ ค่ะ แล้วก็ร้านของฝากตามจุดแวะพักรถมีหมดเลย อืม ค่ะ แล้วก็ในเชลฟ์มีขายในโลตัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในแอเรียจังหวัดใกล้เคียงก็มีมารับไปขายเหมือนกัน ทั้งเราออกไปส่ง แล้วก็ลูกค้ามารับเอง อืม ค่ะมีก็จะมีนครสวรรค์กำแพงเพชรเขาก็วิ่งมารับ โอ้โห มีหมดเลยค่ะ แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้อยากให้ไปส่ง หรือว่าลูกค้า ครับ จะมารับเอง ครับ มีหมดเลย แอบถามได้ไหมครับ ผมเห็นโอ้โหโรงงานใหญ่ขนาดนี้ครับพี่หญิงขายได้เยอะขนาดไหนครับ ยอดขายก็ยังค่อยๆไต่ระดับขึ้นก็คือดีขึ้นไป อ่า ทุกปีค่ะ เพราะว่า ครับ ยังเป็นสินค้าที่คนยังสามารถเอาไปซื้อแล้วเพื่อเก็บไว้ได้ ลูกค้าก็เลยยังแบบว่ายังสนใจยังทานกันอยู่เนี้ยค่ะ อืมอย่างนี้เนี่ยมีตัวช่วยหรือมีที่ปรึกษาไหมครับ มีค่ะก็คือตอนเนี้ยของทางเราเองก็จะมีทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ครับ เข้ามาช่วยซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดต้นทุนการผลิต ช่องทางในการจัดจำหน่ายอย่างเช่น พาเราออกบูธ โอ้ ในงานต่างๆ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่แล้วก็ ครับ มีแนะนำให้ออกบูธแบบต่างจังหวัดในกรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่งมีโครงการเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับลดต้นทุนการผลิต มีการเอาเครื่องมือตัวเนี้ยเข้ามาช่วยมันเป็นเครื่องมือควบคุมอุณหภูมิ เพราะว่าเครื่องอบของเราอะค่ะมันจะใช้อุณหภูมิไอน้ำเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนคอยควบคุม เมื่อก่อนเราจะใช้เป็นคนแบบเหมือนหมุนไอน้ำ ครับ เอาทีนี้เราก็จะไม่รู้ความคงที่ของมันเพราะตอนเนี้ยทางศูนย์เข้ามาช่วยเราเรื่องการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นมันทำให้การทำงานของพนักงานง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้อุณหภูมิในตู้อบในห้องอบตรงเนี้ยค่ะมันคงที่ตัวแผ่นแป้งที่เราอบ ครับ มันได้รับอุณหภูมิที่คงที่มันก็จะทำให้แผ่นแป้งเกิดการสูญเสียที่น้อยลง อ๋ออา แล้วก็จะช่วยในเรื่องของทำให้แป้งเนี่ยมีความเสมอกันผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะแบบนั้นเลย แล้วอย่างนี้พี่วางเป้าหมายในอนาคตของแม่ตุ้ยหมีตะคุไว้ว่ายังไงบ้างครับ อยากให้แม่ตุ้ยหมีตะคุอะค่ะ เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำตลาด หรือการปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้ง ครับ ไซส์ขนาดเพื่อให้เข้าถึงกับลูกค้าได้มากขึ้น เพราะว่าเราอยากให้เป็นสินค้าที่ทุกคนสามารถทานได้ง่าย ครับ ๆ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง อืม ให้คนที่อยากทานอาหารพวกผลิตภัณฑ์เส้น สามารถทานได้ง่าย ครับ สามารถเอาไปฝากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดยอดเลยครับ มาถึงคำถามสำคัญมากดีกว่าครับ อะไรคือหมัดเด็ดของแม่ตุ้ยหมีตะคุครับ หมัดเด็ดตรงนี้ต้องบอกเลยว่าของเราเป็นเส้นค่ะ ครับ เส้นหมี่ของเราจะไม่เหมือนที่อื่น ครับ เพราะว่าเส้นหมี่ของเราทำมาจากข้าวแท้ โอ้ 100%ไม่ผสมแป้ง ครับ เพราะฉะนั้นเส้นมันก็เลยจะเหนียวนุ่มกว่าที่อื่น ไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เวลาก่อนไปผัดก็คือสามารถเอาไปผัดกับน้ำซอสได้เลย ตรงนี้คือจะเป็นตัวหลักเลยในว่าทำไมเส้นหมี่แม่ตุ้ยถึงต่างจากเส้นหมี่ของที่อื่น และนี่แหละครับ เส้นทางความอร่อย และเคล็ดลับความสำเร็จ
หมัดเด็ดของแม่ตุ้ยหมี่ตะคุ